หยิบเข้าหยิบออกได้ง่ายและสะดวกมากขึ้นนะครับโดยขยับของไอซาร์โตนิกเลยอุ้ยมันหมุนไม่ได้เนี่ยสวัสดีครับผมโตโร่โคโมสึครับกับโคโมสึกันดั้มชาแนลวันนี้กันพลาบ้านของเราจะลองมารีวิวตัวไฮเกรดกันบ้างนะครับเพราะผมเองก็เพิ่งสังเกตตั้งแต่มีเอพิโซดแรกๆมาเนี่ยก็ยังไม่เคยเอาตัวของ SG มารีวิวกันเลยวันนี้เราจะมาคุยกันถึงกล่องนี้ครับนี่เป็น1:144 Astaroth ครับผมกันพาทุกกล่องที่ผมต่อแล้วเนี่ยผมก็จะพับเป็นลักษณะของเหมือนซองแผ่นเสียงครับเนี่ยคือด้านหน้านะครับแล้วก็ด้านหลังผมก็จะพับเอาปีกกล่องเก็บไว้แล้วก็สอดตัวของคู่มือไว้ข้างในผมว่าการทำแบบนี้เนี่ยจะช่วยทำให้เราประหยัดพื้นที่แล้วก็สามารถหยิบเข้าหยิบออกได้ง่ายและสะดวกมากขึ้นนะครับส่วนนี้ก็จะเป็นคู่มือหน้าแรกนะครับของตัวไฮเกรดตัวกันดั้มแอสซาร์นี้นะครับก็จะมีบอกเนื้อเรื่องคร่าวๆอยู่ซึ่งผมอ่านแล้วก็ยังงงๆเพราะว่าผมเองยังไม่ได้อ่านตัวของการ์ตูนภาคเกโกะเนี่ยครับอากิมิราชโวโควอเรนเรียลิน่าโมริคุตันโมรุเกตันสักอย่างเลยนะครับอันนี้ผมไม่มั่นใจเหมือนกันเหมือนอากิมิราชเนี่ยจะสูญเสียครอบครัวด้วยน้ำมือของกันดั้มโอโกวอร์เรนก็จะเป็นผู้สืบเชื้อสายตระกูลวอร์เรนซึ่งวอร์เรนนี่ก็จะมีเหมือนกับมีซากกันดั้มหลงเหลืออยู่ตอนนั้นมันเหมือนกับว่าตระกูลวอร์เรนกับการาฮอนนี่จะมีเอี่ยวในเรื่องของซากกันดั้มที่ผ่านมาจากสงคราม300 ปีนะครับก็จะกลายเป็นว่าตัวของโบโกวอร์เรนต้องการจะสร้างกันดั้มใหม่ส่วนอากิมิราชก็จะต้องการเอากันดั้มนี่แหละไปแก้แค้นกันดั้มที่ทำให้ครอบครัวเขาเสียชีวิตเนาะส่วนคนสุดท้ายนี่ผมไม่แน่ใจยังไงใครสนใจก็ไปหาตามอ่านดูนะครับใน Iron Blood Orphan Gecko หน้านี้ก็จะเป็นหน้าสีนะครับบอกตัวลักษณะของหุ่นชิ้นส่วนจะไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่เนาะใช้กันหมดเลยทุกแผงจะมีส่วนเหลืออาจจะเป็นเนี่ยส่วนของ PC หน่อยที่มีกากบาทครับเหลืออยู่นิดหน่อยเองตัวของไอซาร์ตัวนี้เนี่ยผมซื้อมาค่อนข้างจะนานแล้วแต่ว่าตอนนั้นที่ผมประกอบเนี่ยผมจำได้ว่าผมได้ทำคลิปตัวรีวิวอาจจะเป็นลักษณะของการทำสปีดบิลด์ไว้ด้วยเดี๋ยววันนี้ผมขออนุญาตเอาคลิปนั้นมาประกอบการรีวิวของ SG Astaroth ตัวนี้ด้วยนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับว่าคลิปของผมเป็นยังไงบ้างเชิญดูเลยครับ
彼方思いはふらふ時のさเป็นไงกันบ้างครับคลิปของผมในสมัยนั้นมุมกล้องหรืออะไรเนี่ยมันอาจจะแบบแปลกๆไปบ้างจากตอนนี้ก็ตามทีต่อไปเรามาดูนี่เลยแล้วกันตัวของจุดขยับของ Astaroth ตัวนี้ครับแล้วก็มาดูจุดขยับแล้วก็ข้อควรระวังเล็กน้อยของตัว HG Astaroth ตัวนี้กันครับส่วนของหัวครับนี่ตรงส่วนตานี่เป็นฟอยล์สติ๊กเกอร์นี่พอซ้อนสะท้อนกับแสงเนี่ยสวยทีเดียวเนาะการหมุนของช่วงหัวช่วงไหล่เนี่ยผมว่าไม่ได้มีปัญหาเลยเพราะว่าถ้าสังเกตนะครับตัวเกราะต่างๆที่อยู่ใกล้ๆกับตัวคอเนี่ยมันไม่มีเลยมันก็จะโล่งเลยครับดังนั้นเนี่ยการหมุนเนี่ยเยอะเลยก้มแทบจะมองไม่เห็นลูกตาเลยมาดูแขนนี่แต่ว่าแขนสองข้างก็จะไม่เหมือนกันเนาะข้างนึงก็จะเป็นออกเป็นสีน้ำเงินอีกข้างก็จะเป็นสีขาวนะครับเรามาดูข้างสีขาวแล้วกันนี่ส่วนจุดขยับสองข้างเนี่ยจะลักษณะจะคล้ายๆกันก็คือตัวข้อมือเนี่ยจะหมุนได้ข้อศอกพับได้อีกแน่ได้เท่านี้ครับแต่มันหมุนไม่ได้ครับแค่เป็นข้อพับอย่างเดียวนะครับนี่ในเท่านี้หัวเกราะหัวไหล่ก็จะมีช่องฝั่งนี้ก็จะมีก็จะยกได้นี่ผมไม่แน่ใจนะว่าดีไซน์ของตัวข้อพับตรงนี้คืออะไรหัวไหล่ที่กับช่วงตัวเนี่ยขยับออกมาได้หน่อยนี่กับหลังได้มาข้างหน้าก็ได้เยอะเลยอุ้ย หลุดเนาะแขนสามารถยื่นแล้วก็โอบเอวได้เยอะเลยครับสำหรับอีกข้างหนึ่งเหมือนคล้าย power arm เนาะผมไม่แน่ใจว่าในเรื่องเขาใช้ทำอะไรพับได้เฉพาะข้อศอกแล้วมันหมุนไม่ได้เนี่ยอันนี้หลุดง่ายมากเลยลองดูข้อศอกหมุนไม่ได้เนี่ยเปิดว่าเราไม่สามารถที่จะโพสต์บางท่าได้ครับอย่างเช่นเราต้องการให้ตัวนี้ครับมาปิดตรงที่ข้างหน้าเนี่ยครับมันก็จะติดเพราะว่าตัวข้อศอกเนี่ยมันกำหนดให้แค่พับขึ้นลงนั่นเองถูกไหมครับดังนั้นถ้าจะมาบังหน้าตัวเองในลักษณะนี้มันก็ได้แค่นี้อาศัยไหลยืดโอ้ยหลุด อาศัยที่ไหลยืดออกมาได้หน่อยก็ได้เท่านี้ครับถ้าจะบังหน้าก็ต้องหมุนไหล่กลับมาแล้วก็ฟึบมันก็จะเป็นอย่างนี้ไม่สามารถที่จะพลิกเอาส่วนข้างบนเนี่ยพลิกกลับมาไว้ข้างหน้าแบบนี้ได้นะครับส่วนเกราะหัวไหล่สองข้างเนี่ยก็จะไม่เหมือนกันฝั่งด้านซ้ายสีน้ำเงินเนี่ยก็จะเป็นลักษณะนี้ส่วนที่เปิดจะเป็นลักษณะนี้ให้มารองรับกับการวาดแขนออกไปนี่ครับก็สวยดีครับอารมณ์ของตัว Astaroth เนี่ยผมว่ามันเหมือนกับ Mobile Worker ที่เอามาทำเป็นหุ่นลบเพราะสังเกตดูแล้วเนี่ยจุดต่างๆข้อต่อต่างๆเนี่ยมันกว้างๆเนาะห่างๆกว้างๆมันเหมาะสำหรับการทำงานมันเหมาะสำหรับการใช้งานหยิบจับต่างๆเนี่ยมากกว่าการที่จะมาต่อสู้เพราะว่ามันไม่แทบจะไม่มีส่วนป้องกันเกราะป้องกันส่วนข้อต่อสำคัญเลยนะครับนี่ก้มได้บ้างเงยได้บ้างเงยก้มนะครับนี่เขาจะมี2ล็อกหมุนได้เลยเอวบางขนาดนี้ไม่ต้องห่วงเพราะมันหมุนไม่ได้ห่วงอย่างเดียวคือจะหลุดหรือจะหักเท่านั้นเองบางมากจุดนี้นะครับมันเป็นจุดเป็นเหมือนกับว่าเป็นแท่งขึ้นไปเฉยๆเลยไม่ได้เชื่อมกับอะไรเลยลอยๆเลยถ้าสังเกตดูจะเห็นว่าเป็นการเอามาจิ้มเฉยๆเนี่ยผมดึงให้ดูเลยนี่ครับก็จะเห็นว่าเป็นส่วนท่อที่ยืดออกมาเฉยๆเลย
เอามาจิ้มกับส่วนข้างล่างแค่นั้นเอง ถ้าเราก้มหรือเงยมากเกินไปเนี่ยสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือมันเหมือนกับท่อนบนกับท่อนล่างอ่ะมันขาดออกจากกันนะครับดังนั้นก็อย่าเงยให้มากหรือเงยมากแล้วก็ต้องระวังการบิดด้วยนะส่วนหนึ่งที่หลุดง่ายมากเลยอันเนี้ยก็คือส่วนที่เป็นปลายสุดของตัวที่ครอบเขาเรียกอะไรของตัวสะโพกนะ ไม่รู้จะพูดอะไรดีให้มันเห็นภาพเนี่ยครับเพราะว่าข้อต่อตัวนี้มันเชื่อมโดยแค่นิดเดียวเองเล็กมากเลยครับและเป็นจุดที่มันสัมผัสเวลาเราเล่นมากที่สุดละอย่างเช่นเวลาเราบิดเราจับเนี่ยมือก็จะโดนเนี่ยมาเนี่ยไปละด้านข้างนี่ละนั่งไม่ได้มันสามารถหมุนได้ถ้ามันอยู่แล้วก็ไม่หลวมเนี่ยผมว่ามันจัดท่าได้โอเคเลยครับขานี่ไม่ค่อยมีปัญหาเท่าไหร่เท่าที่เล่นดูแล้วคือหมุนนี่กลับหลังเลยเนาะเข่าฟับนี่จะติดแค่ส่วนของคลีบแดงๆตรงนี้เท่านั้นเองยกวับเห็นไหมครับผมว่าตัวนี้เนี่ยขาไม่มีปัญหาเลยดีมากเลยล่ะนะครับข้อเท้านี่บิดซ้ายบิดขวาดีเลยถ้าเดินถ้ายืนตะแคงข้างขาเดียวเนี่ยอยู่แน่นอนครับอาวุธของผมเนี่ยมันจะมีมีดปืนดาบยาวอันนี้ชุบนี่ข้อต่อตรงนี้มันจะมีปัญหานิดหน่อยเนาะแอสซาลอตตรงนี้แหละเรื่องของจุดขยับจุดข้อควรระวังในการเล่นก็มีอยู่ประมาณนี้ครับก็ถ้าพูดโดยรวมๆแล้วเนี่ยข้อดีของแอสซาลอตตัวนี้ก็คือช่วงล่างเนี่ยมันสามารถขยับรับน้ำหนักแล้วก็มีการบิดไปมาเนี่ยได้ค่อนข้างจะฝืดกำลังดีเลยผมชอบมากเลยคือจุดขยับเนี่ยโอเคเลยถ้าไม่นับเรื่องของชิ้นส่วนที่หลุดบ่อยอย่างเช่นตัวของด้านชิ้นส่วนด้านแขนซ้ายตัวปิดที่มากับตัวแขนกล power arm นะครับแล้วก็เป็นตัวที่จุดปลายสีฟ้าตรงปลายสะโพกที่หลุดบ่อยเนาะเดี๋ยวเราจะมาดูเรื่องของการโพสต์กับอาวุธบ้างมีดดาบแล้วก็ปืนดูซิว่าการโพสต์สามารถโพสต์เป็นยังไงบ้างแล้วออกมาโอเคไหมดูดีไหมสำหรับคนที่สนใจการโพสต์ของผมเนี่ยผมมีตัวของลิสต์เป็น YouTube Shorts ลิสต์ของผมเนี่ยอยู่ในลิสต์บนมุมจอของท่านเลยนะครับยังไงเสียถ้าสนใจลองกดไปเข้าไปดูได้นะครับถ้าใครชอบก็ Subscribe กดกระดิ่ง Ring Bell ให้ผมด้วยนะครับวันนี้ผมโตโร่ โคโมสึสวัสดีครับ